ผู้ชมเคยนอนไม่หลับเพราะคิดมากหรือกังวลใจบ้างหรือเปล่าเคยรู้สึกเหนื่อยหน่ายจนไม่อยากทำอะไรบ้างไหมคะถ้าเคยนั่นแสดงว่าคุณประสบปัญหากับความเครียดแล้วและในช่วงใกล้หมอชะลอวัยก็มาถึงตอนสุดท้ายกับเคล็ดลับอายุยืน100 ปีโดยวันนี้หมอแอมจะมาบอกเคล็ดลับวิธีปฏิบัติตัวง่ายๆในการดูแลสุขภาพจิตที่ดีให้ห่างไกลจากความเครียดกันไปฟังกันเลยค่ะสวัสดีครับมาต่อไตรภาคตอนที่3นะครับเคล็ดลับอายุยืนยาว100 ปีนะครับโดยแค่ฟังทิปฟังสิ่งที่หมอบอกนะครับตอนนี้เหมาะสำหรับคนที่ดูแลสุขภาพกายแล้วออกกำลังแล้วกินอาหารดีแล้วเหลือโค้งสุดท้ายเนี่ยทำยังไงจะหลุด70ไป80ไป90แล้วยังเดินเหินได้เป็นภาระให้น้อยใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์กับการเกิดมามากที่สุดมีหลายคนถามเข้ามาใน2 ตอนนี้แล้วว่าทำไมหมอแอมมาพูดเรื่องนี้เยอะจังในขณะที่เป็นคนหนุ่มศึกษามาวิทยาศาสตร์เยอะมันมีจุดหนึ่งในชีวิตนะครับที่ทำให้หมอมาเชื่อเรื่องพวกนี้นะครับโดยชะตาเนี่ยหมอได้ตรวจเลือดพระผู้ใหญ่หลายท่านที่เป็นครูบาอาจารย์มีอยู่หลายครั้งที่หมอเอะใจว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเราคงไม่ทราบปัจจุบันเนี่ยในการเจาะเลือดเนี่ยเราดูได้ทั้งฮอร์โมนการเผาผลาญฮอร์โมนเพศฮอร์โมนหลายๆตัวหนึ่งสำคัญในนั้นเมื่อก่อนเราไม่ทราบคือฮอร์โมนความเครียดฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยเขาเรียกฮอร์โมนความเครียดคือถ้าเราเครียดมากเนี่ยจะสูงอันตรายถ้ามีน้อยคือไม่เครียดเลยความเครียดในที่นี้ไม่ใช่ความทุกข์นะครับพระผู้ใหญ่หรือพระอาจารย์ที่เอ่ยนามไม่ได้ของหมอหลายองค์เนี่ยเมื่อหมอเจาะไปเสร็จเนี่ยมีความเครียดน้อยมากนี่คือสิ่งที่ทำไมบางครั้งในชีวิตใช้ชีวิตไปท่านไม่มีวิตามินไม่ได้ฉันอะไรแต่สุขภาพกายก็ยืนยาวอยู่ได้หมอเลยหันมาวิจัยหรือศึกษาเรื่องสุขภาพจิตเยอะขึ้นทุกวันนะครับงั้นมาต่อในตอนนี้ที่หมอเล่าให้ฟังว่านี่คือเหตุเริ่มต้นพอหมอเห็นเลือดแล้วว่าคนหลายคนเนี่ยไม่ต้องทำงานเยอะนะอยู่บ้านอย่างเดียวเป็นคุณผู้หญิงเป็นผู้หญิงอยู่บ้านไอ้นั่นไม่ได้ดั่งใจทะเลาะกับคนรถบ้างคนสวนบ้างไอ้นั่นไม่ตรงใจกันเบี้ยวฝุ่นเยอะไม่ดูดบุหรี่ไม่สูบดูไม่กินเหล้าไม่ทำอะไรทั้งสิ้นเป็นมะเร็งเฉยเลยเพราะมีความเครียดสูงคนบางคนทำงานหนักมากหมดเวลาเป๊ะเลิกนะครับพระอาจารย์หมอสอนไว้ว่าคนเราเนี่ย 30% ตรงนี้เราจะทำยังไงให้ชีวิตเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีบัวขั้นที่1คือคนที่คิดอะไรไม่ออกเลยคือทำงานมาหมดเลย12 เดือนไม่หยุดเลยนี่สมควรกับการใช้ชีวิตหนักไม่พักเหมือนรถวิ่งไปเรื่อยๆไม่พักก็พังนะครับหลายคนบอกอย่างนี้ไม่ทำงานดีกว่านอนอยู่บ้านเหมือนรถจอดไว้พังไหมพังนะรถจอดไว้ไม่ใช้เลยก็กลายเป็นอัลไซเมอร์ความจำเสื่อมสมองไม่ดีทำยังไงให้ร่างกายมนุษย์เราใช้แบบมีคุณภาพนั่นคือการใช้แล้วได้พักด้วยคนกลุ่มที่1เลยไม่คิดอะไรไม่ออกเลยคือทำ12 เดือนไม่พักเลยคนกลุ่มที่2ดีขึ้นมาหน่อยทำ10 เดือนพัก2 เดือนไปแวคเคชั่นไปพักร้อนบ้างคนกลุ่มที่3ดีขึ้นมาปริ่มน้ำทำ5 วันพัก2 วันแต่2 วันนั้นหลายๆคนก็พลาดไปคิดเรื่องงานไปทำ OT คิดงานเยอะคนที่ฉลาดที่สุดร่างกายมนุษย์วัดกันที่1 วันนะครับเคล็ดลับในตอนสุดท้ายมาเฉลยตรงนี้ว่าหมอแนะนำคนไข้ทุกคนและกลับมาผลฮอร์โมนความเครียดจากที่เยอะๆดีขึ้นเป็นลำดับและทำให้ประสิทธิภาพร่างกายความคิดการนอนการถ่ายการกินดีขึ้นหมด12 ชั่วโมงควรจะทำงานให้หนักคิดให้เยอะคิดให้มากทำงานเต็มที่12 ชั่วโมงก็คือครึ่งหลังก็คือตัวกลางคืนนะครับควรจะเป็นเวลาพักถ้าเรานอนไป8 ชั่วโมงเราเหลือเวลาพักอีก4 ชั่วโมง4 ชั่วโมงนี้ควรจะออกกำลังกายสัก1 ชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงนั่งกินข้าวอยู่กับครอบครัวไม่คุยเรื่องงานไม่คุยเรื่องเครียดคุยเรื่องสนุกคุยเรื่องเฮฮาคุยเรื่องจันโลงสร้างสรรค์และขอสิ่งสำคัญสำหรับมือใหม่ทางบ้านนะครับครึ่งชั่วโมงก่อนนอนคือช่วงเวลาในการชะล้างจิตในครึ่งชั่วโมงก่อนนอนควรจะหลับตาแล้วไม่มีเรื่องอื่นมากระทบจิตใจเยอะไม่มีเรื่องที่ทำให้เราฟุ้งไปคิดไปนู่นไปนี่บางครั้งเราหลับตาแค่นี้ไปถึงอเมริกานะเดี๋ยวไปช้อปปิ้งแล้วกลับมาแล้วไวกว่าแสงนะในครึ่งชั่วโมงเนี่ยอย่างหมอทำวันละ1 ชั่วโมงก่อนนอนคือการล้างสมองการล้างสมองคือในเมื่อถ้าเราหลับตาเราคิดไปเป็น100 เรื่องใน5 นาทีเนี่ยเราควรจะมีอะไรมาเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวการนั่งสมาธิดีสำหรับคนที่ฝึกฝนมาแล้วเพราะไม่มีที่ให้เหนี่ยวแล้วใจต้องนิ่งสำหรับ beginner หรือยุคเริ่มต้นให้เริ่มต้นจากทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นพุทธเป็นคริสต์เป็นอิสลามหลักการคล้ายกันคือมีอะไรให้เราจดจ่อสักหน่อยเราจะสวดมนต์บทยากๆให้เราไม่ไปคิดเรื่องอื่นนี่ก็นับดีการเดินจงกรมถ้าเดินไม่ตั้งใจก็ชนผนังชนเพดานชนอะไรไปก็เป็นการฝึกสมาธิดี
ถ้าเป็นฝรั่งเขาก็ถักโครเชต์ใช่ไหมถักนิตติ้งนะครับถักอะไรไปจิตใจจดจ่ออยู่นี่ไม่คิดเรื่องอื่นดีจะต่อโมเดลเอารถเลิศมานั่งต่อนั่งอยู่อย่างนี้ดีส่องพระดีวาดรูปได้เล่นดนตรีได้ดูหนังฟังเพลงดูละครอ่านหนังสือไม่ได้เพราะจิตมันไปไกลเกินนั่นนี่คือหลักการว่าครึ่งชั่วโมงก่อนนอนทำยังไงให้เรารู้สึกสงบแล้วไม่คิดเรื่องอื่นเยอะนะครับภาษาการออกกำลังเขาเรียกเราใช้ชีวิตมา12 13 14ชั่วโมงเนี่ยเราต้องมีคูลดาวน์การคูลดาวน์คือการให้ร่างกายได้ทำช้าลงแล้วถึงจุดนั้นเราจะนอนหลับทั้งกายและใจการนอนหลับส่วนใหญ่ของคนปัจจุบันนี้คือกายหลับแต่ใจไม่หลับยังฝันเยอะตื่นมาหลับตื่นได้ยินเสียงไปเข้าห้องน้ำหลับแล้วไม่ดีหลับตื่นมาไม่เฟรชเพราะการหลับที่ดีคือการหลับแล้วสนิทการหลับสนิทคือการหลับลึกวันหนึ่งแค่4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงหลับลึกนี่จำนวนน้อยนะครับสายวัดป่าเนี่ยหลวงพ่อชาเคยบอกว่าพระวัดป่าเนี่ยนอน4 ทุ่มตื่นตี 2พอแล้วดันไปบังเอิญกับการวิจัยในวิทยาศาสตร์ว่าโกรทฮอร์โมนหรือฮอร์โมนแห่งการชะลอความแก่หลังมาตอน4 ทุ่มถึงตี 2แล้วจบนี่คือสิ่งสำคัญที่ถ้าเรานอน4 ทุ่มถึงตี 2ได้ฮอร์โมนซ่อมแซมครบเราก็หนุ่มเราก็สาวคนบางคนนอนเที่ยงคืนก็ได้ครึ่งเดียวนอนหลังตี 1อดนี่คือได้นอนอย่างเดียวไม่ได้สุขภาพเลยนี่คือเคล็ดลับทั้งหมดที่หมอเสนอให้ฟังในวันนี้ว่า 100% เนี่ยเราทำได้แต่เราจะทำหรือเปล่านะครับครึ่งชั่วโมงก่อนนอนฝึกจิตให้ลืมเรื่องอื่นต่างๆให้ล้างเรื่องต่างๆที่ผ่านมาทำไม่ได้ทุกวันพอแล้วนะครับกายจิตอยู่ด้วยกันได้จบตอนไตรภาคนะครับคือเคล็ดลับการมีชีวิตอยู่100 ปีที่หมออยากจะสื่อคือเราต้องให้พลังสมองเราด้วยการให้พลังสมองคือการพักเขาบ้างนะครับเหมือนรถยนต์ไฮบริดใช้เยอะก็ใช้น้ำมันใช้น้อยก็ใช้ไฟฟ้าจอดเลยไม่ได้ใช้หนักไปไม่ได้ไม่งั้นเครื่องยนต์จะเสียนี่คือหลักการสำคัญว่ามนุษย์เรายิ่งกว่าเครื่องยนต์อีกเพราะไม่มีอะไรถ้าเราวัดระวังเลยเราจะทำทุกอย่างได้ดีหมดและ70ก็ลืมทุกอย่างเป็นอัลไซเมอร์ไปอย่างนี้ฟาวเนี่ยหรือ60ได้มาทุกอย่างหมดร่ำรวยมากแล้วเส้นเลือดในสมองแตกเป็นอัมพาตไปไม่ได้หลักการคือใครจะชีวิตยืนยาวแบบมีคุณภาพวัดที่ใครตายช้าที่สุดเหมือนสงครามเลยนะครับงั้นฝากไว้ตรงนี้ว่าใครอยู่นานมีคุณภาพนั่นคือผู้ที่ฉลาดและมองเห็นชีวิตนี้โดยตาสว่างแล้วงั้นฝากอาทิตย์นี้ไว้ตรงนี้หวังว่าได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับหมอเองก็จะทำตามที่สอนหรือเล่าทฤษฎีให้ฟังอยู่เสมอเราจะได้เจอกันในปีนานๆนะจนหมอ120อยู่ส่งทุกคนครบหมดนะครับสำหรับอาทิตย์นี้สวัสดีครับ